อถึงจุดหนึ่งของชีวิตมันจะค่อยๆคัดกรองคนที่ไม่เหมาะกับเราออกไปเราจะผ่านการเรียนรู้และการนำพาตัวเองไปในจุดที่ใช่มากยิ่งขึ้นก็ไม่แปลกหรอกนะในวันนี้ที่เพื่อนของเราอาจจะน้อยลงแต่สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ดีก็คือความสบายใจในแบบที่เป็นเราอยู่แบบมีคุณค่าให้มากกว่าอยู่นานเลือกเป็นคนที่น่ารู้จักให้มากกว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเลือกเพื่อนน้อยคนที่ดีๆให้มากกว่าเพื่อนที่มากมีแต่ไม่มีความจริงใจเลือกเดินตามเสียงของหัวใจให้มากกว่าเลือกเพราะใครๆที่เขาเลือกกัน